สวัสดีครับผมนัทจากกองโบราณคดีใต้น้ำนะครับและวันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับหน่วยงานของเรานะครับนั่นก็คือกองโบราณคดีใต้น้ำกรมศิลปากรครับตามมากันเลยครับเอาล่ะครับมาเข้าสู่ออฟฟิศของเราดีกว่านะครับสถานที่นี้นะครับเป็นที่ที่พวกเราเนี่ยใช้เวลาในการทำงานไปกว่า 90% และอีก 10% ที่เหลือแล้วครับผมบอกว่าเอาไว้อู้แล้วกันนะครับ เข้าเรื่องกันดีกว่าครับงานหลักของเรานะครับคือการสำรวจแล้วก็ขุดค้นทางโบราณคดีซึ่งโดยปกติเนี่ยจะครอบคลุมทั้งประเทศไทยนะครับเรียกได้ว่าที่ไหนมีน้ำที่นั่นก็มีเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นทะเลแม่น้ำเขื่อนหนองคลองบึงเป็นหน้าที่รับผิดชอบของพวกเราหมดเลยครับหลังจากที่เราไปสำรวจและขุดค้นนะครับเราก็จะมาทำงานในห้องนี้กันนะครับนั่นก็คือการศึกษาวิเคราะห์แล้วก็แปลความหลักฐานทางโบราณคดีพอทำเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะรวบรวมเป็นรายงานแล้วก็ส่งไปที่ห้องสมุดนะครับผมนอกเหนือจากออฟฟิศหลักของเราแล้วนะครับเรายังมีออฟฟิศรองนั่นก็คือห้องแลบทางวิทยาศาสตร์นะครับสำหรับห้องนี้เนี่ยเราใช้ในการตรวจวิเคราะห์โบราณวัตถุในเชิงลึกนะครับด้วยอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์รวมไปถึงการบันทึกข้อมูลหลักฐานของโบราณวัตถุไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปการวาด drawing หรือว่าการทำทะเบียนโบราณวัตถุนะครับผมเราจะใช้ห้องนี้เป็นหลักด้านหลังผมนะครับไม่ใช่สระว่ายน้ำที่ว่ายเล่นในสำนักงานนะครับแต่ว่าเป็นบ่ออนุรักษ์โบราณวัตถุครับผมทำไมถึงต้องมีการอนุรักษ์ล่ะครับเนื่องจากว่าโบราณวัตถุเนี่ยเมื่อถูกแช่ในน้ำโดยเฉพาะน้ำเค็มเป็นระยะเวลานานนะครับย่อมมีเกลือเข้าไปสะสมอยู่ในตัวโบราณวัตถุหากเรานำขึ้นมาแล้วก็ตากแห้งโดยปกตินะครับวัตถุเนี่ยอาจจะถูกทำลายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงต้องมีการอนุรักษ์ในเบื้องต้นนะครับถามว่าทำยังไงล่ะครับง่ายมากเลยครับผมก็คือการนำโบราณวัตถุเนี่ยมาแช่อยู่ในน้ำจืดหรือว่าน้ำกลั่นนะครับเพื่อละลายเกลือออกจากวัตถุครับผมซึ่งสำหรับรายละเอียดในการอนุรักษ์นะครับเดี๋ยวผมจะขอกล่าวต่อมาในคลิปต่อๆไปนะครับเราพาไปชมส่วนอื่นๆของกองโบราณคดีใต้น้ำดีกว่าครับมาต่อกันที่สระว่ายน้ำกันนะครับเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงสระว่ายน้ำนี่ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับเรามีกันจริงๆนะครับเพียงแต่ว่าสระว่ายน้ำนี้นะครับเราไม่ได้ใช้ในการว่ายเล่นทั่วไปนะครับสระว่ายน้ำนี้นะครับมีชื่อว่าสระเดชพิรุณสระนี้นะครับสร้างมาเพื่อที่จะฝึกทบทวนการดำน้ำลึกให้แก่บุคลากรของเรานะครับหรือในบางครั้งเนี่ยหากเรามีอุปกรณ์ดำน้ำใหม่ๆหรือว่ามีอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการทำงานอื่นๆนะครับเราก็จะมาฝึกกันในนี้นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อความปลอดภัยในการที่เราต้องลงไปทำงานจริงนะครับผมสำหรับสระนี้นะครับผมไม่อยากจะโม้นะครับแต่ว่ามีความลึกมากที่สุดในประเทศไทยนะครับลึกไปถึง12เมตรนะครับลึกที่สุดในไทยแล้วมาถึงห้องเก็บอุปกรณ์การดำน้ำแล้วนะครับกำลังร้อนเลยครับกำลังร้อนทำไมถึงต้องมาห้องนี้ล่ะครับเพราะว่าห้องนี้เนี่ยเป็นห้องเย็นครับทำไมถึงเย็นใช่ไหมครับด้านหลังนะครับทุกท่านอาจจะเห็นว่าอุปกรณ์การดำน้ำส่วนใหญ่นะครับเป็นยางหรือไม่ก็เป็นนีโอพรีนเพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์พวกนี้ไม่ควรเก็บไว้ในที่ที่ร้อนนะครับผมควรเก็บไว้ในที่ที่เย็นและแห้งเพราะฉะนั้นห้องนี้ถึงเปิดแอร์ไว้24ชั่วโมงครับผม มาเข้าสู่ว่าเรามีอุปกรณ์อะไรกันบ้างดีกว่าครับผมอันดับแรกนะครับทุกท่านจะเห็นว่าเราจะมีชุดดำน้ำเนี่ยแต่ละคนจะมีกระเป๋าแยกของตัวเองมีชื่อของตัวเองเพราะว่าอุปกรณ์นะครับเราจะแยกเป็นของใครของมันครับจะได้ไม่ใช้ซ้ำกันต่อมานะครับตรงราวตรงนี้นะครับท่านจะเห็นว่ามีทั้งชุดเวทสูทแล้วก็อุปกรณ์การดำน้ำมากมายนะครับด้านบนเนี่ยจะเป็น regulator นะครับก็คือสายอากาศที่เราต่อเข้ากับถังที่ใช้อากาศหายใจนะครับผมต่อมาเนี่ยจะเป็นชุด BC นะครับหรือว่าชุดที่เราใช้ในการปรับกำลังลอยของตัวเราเองสำหรับด้านนี้นะครับก็จะเป็นฟินทุกท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมเรามีอุปกรณ์เยอะกันจังเลยนะครับนอกเหนือจากที่ว่าเรามีอุปกรณ์ประจำตัวเนี่ยส่วนใหญ่อุปกรณ์ตรงนี้นะครับเราก็จะมีไว้เพื่อรับรองการฝึกอบรมให้แก่บุคลากรภายนอกหรือว่านักศึกษาคณะโบราณคดี
เราจึงต้องสแปร์ไว้ในจำนวนที่พอเพียงนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับการพาเที่ยวชมสำนักงานของเราหากชอบนะครับโปรดกดไลค์แล้วก็ Subscribe ช่อง Channel ของพวกเราด้วยนะครับสำหรับตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดติดตามกันนะครับได้ที่เพจกองโบราณคดีใต้น้ำหรือว่า Channel YouTube UAD Thailand ขอบคุณครับ